วัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้พี่แพมก็มาถึงที่โบเกซี่วิลล่าแล้วนะคะ ซึ่งเป็นอาร์ตแกลเลอรี่ที่ใหญ่ที่สุดถือเป็นเจ้าของก็คือกระทรวงวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวของประเทศอิตาลีค่ะ ที่นี่จะมีอาร์ตคอลเลกชันที่ใหญ่ที่สุดไม่ว่าจะเป็นศิลปะในการแกะสลักหินอ่อนหรือเป็นภาพวาดตอนนี้พี่แพมกำลังจะเดินเข้าไปแล้วนะคะนี่ประมาณเกือบ40 องศาพี่แพมจะเป็นลมแล้วค่ะถ้าเผื่อทุกคนต้องการที่จะมาก็ต้องเตรียมตัวดีๆนะคะว่าถือกระเป๋าใบเล็กค่ะหรือว่าไม่เอามาเลยก็จะดีที่สุดเพราะว่าจะต้องฝากกระเป๋าไว้ที่นี่ของมีค่าก็ควรจะเก็บไว้ที่โรงแรมนะคะเดี๋ยวพี่แพมกำลังจะเดินเข้าไปแล้วค่ะพี่แพมกำลังเข้ามาในห้องที่มีประติมากรรมหินอ่อนแกะสลักของเบอร์นีนี่นะคะที่มีชื่อเสียงมากๆเดี๋ยวพี่แพมจะให้ดูใกล้ๆพี่แพมชอบสถาปัตยกรรมที่นี่มากๆค่ะโดยเฉพาะเหนือประตูดูสิคะจะมีคิวปิดคู่ค่ะทุกคนครับพี่แพมกำลังจะพาเข้าไปอีกห้องหนึ่งซึ่งมีภาพวาดฝาผนังหรือว่าภาพวาดบนเพดานที่สมจริงมากค่ะ 4D 6D เดี๋ยวพี่แพมจะให้ดูใกล้ๆนะคะ
นี่คือสุดๆแล้วค่ะงานแกะสลักหินอ่อนห้องนี้ยิ่งใหญ่จริงๆค่ะแล้วก็งานจิตรกรรมฝาผนังโดยเฉพาะบนเพดานเนี่ยใหญ่มโหฬารค่ะพี่แพมไม่เข้าใจว่าเขาทำสเกลได้อย่างถูกต้องได้อย่างไรนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสูงของคนในภาพหรือว่าในเรื่องของงานแกะสลักก็ได้สัดได้ส่วนจริงๆคนที่สามารถทำงานอาร์ตลักษณะนี้ได้เนี่ยต้องเข้าใจถึงโครงสร้างของร่างกายมนุษย์เป็นอย่างดีนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกล้ามเนื้อในเรื่องของการเคลื่อนไหวของมนุษย์นะคะหรือว่าการแสดงสีหน้างานแบบนี้ไม่ง่ายค่ะต้องมีพรสวรรค์อย่างเดียวเลยพี่แพมถือว่ามาที่นี่เป็นบุญตามากๆค่ะได้ซึมซับศิลปะหลายแขนงด้วยกันอย่างที่พี่แพมกำลังเดินมองอยู่นี้ก็คือเป็นพื้นโมเสกนะคะที่เกี่ยวกับการต่อสู้ในสมัยก่อนหรือ gladiator นะคะไม่ว่าจะเป็นภาพวาดหรืองานแกะสลักหรือว่าจิตรกรรมฝาผนังทั้งหลายหรือบนเพดานสีสันยังเหมือนเพิ่งสร้างสรรค์ขึ้นแค่เมื่อวานนี้พี่แพมมีความทึ่งมากค่ะในการเก็บรักษางานศิลป์ของประเทศอิตาลีนี้นะคะก็เดินออกมาถึงสวนด้านนอกแล้วนะคะเดี๋ยวจะให้ทุกคนได้ชมแบบเร็วๆนะคะเพราะว่าพี่แพมแบบว่าหน้าดำมากแล้วค่ะทุกคนต้องขออนุญาตจบรายการเที่ยวไปสไตล์พี่แพมมาณที่นี้นะคะหวังว่าทุกคนคงชอบโบลเกซีวิลล่าที่อยู่ณกรุงโรมในประเทศอิตาลีพี่แพมต้องขอลาไปก่อนค่ะและกรุณาช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะถ้าทุกคนชอบกรุณาติดตามพี่แพมด้วยค่ะแล้วมาดูกันว่าในครั้งหน้าพี่แพมจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนวันนี้สวัสดีค่ะ